ปัญญาแห่งการตื่นรู้ชะลอจังหวะชีวิตและช่วยให้อยู่ได้อย่างงอกงามในสังคมที่เชื่อมต่อกันตลอดเวลาในโลกยุคปัจจุบันเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความรวดเร็วและการเชื่อมต่อที่แทบไม่เคยหยุดพักโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตข่าวสารโซเชียลมีเดียงานและความคาดหวังจากสังคมต่างไหลบ่าเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลายคนจึงรู้สึกว่าชีวิตเหมือนกำลังวิ่งแข่งกับเวลายิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งพยายามตามให้ทันก็ยิ่งรู้สึกว่าหัวใจไม่เคยได้พักอย่างแท้จริงพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความทุกข์ของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากใจที่วิ่งไล่ตามสิ่งต่างๆอย่างไม่รู้เท่าทันเมื่อใจไม่หยุดนิ่งความวุ่นวายก็เกิดขึ้นแม้ร่างกายจะหยุดพักแต่ใจยังคงทำงานไม่หยุดวันนี้เราจะมาพิจารณาธรรมะเรื่องปัญญาแห่งการตื่นรู้ชะลอจังหวะชีวิตซึ่งเป็นแนวทางสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถดำรงชีวิตอย่างงอกงามแม้อยู่ในสังคมที่เชื่อมต่อกันตลอดเวลา 1. เข้าใจธรรมชาติของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอนิจจังหรือความไม่เที่ยงทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเทคโนโลยีที่ทันสมัยในวันนี้วันหนึ่งก็ล้าสมัยข่าวสารที่เราคิดว่าสำคัญมากในตอนนี้อีกไม่นานก็ถูกแทนที่ด้วยเรื่องใหม่แต่ปัญหาของมนุษย์คือเรามักหลงคิดว่าต้องตามทุกอย่างให้ทันต้องตอบทุกข้อความต้องรู้ทุกข่าวต้องทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดความคิดเช่นนี้ทำให้ใจถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาปัญญาแห่งการตื่นรู้เริ่มต้นจากการเห็นความจริงว่าเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลงใจจะเริ่มผ่อนคลายและเกิดพื้นที่ให้เรามองชีวิตอย่างมีสติ 2. การชะลอไม่ได้หมายถึงการถอยหลังแต่คือการเดินอย่างมีสติหลายคนเข้าใจผิดว่าการชะลอชีวิตคือความขี้เกียจหรือการไม่ก้าวหน้าแต่ในพุทธศาสนาการชะลอคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติพระพุทธเจ้าทรงเน้นเรื่องสติว่าเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์เมื่อเรามีสติเราจะรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรรู้ว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไรและรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ลองสังเกตชีวิตประจำวันของเราเวลารับประทานอาหารเราอาจกำลังดูโทรศัพท์ไปด้วยระหว่างพูดคุยกับคนใกล้ตัวใจเราอาจล่องลอยไปเรื่องงานหรือเรื่องอนาคตนี่คือชีวิตที่เร็วเกินไปจนใจไม่ทันรับรู้ความสุขที่อยู่ตรงหน้าการชะลอจังหวะชีวิตจึงหมายถึงการกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้อย่างเต็มที่เมื่อเราทำสิ่งใดด้วยความรู้ตัวเราจะพบว่าคุณภาพของชีวิตดีขึ้นแม้ทำงานเท่าเดิมแต่ความเครียดลดลงความสุขเพิ่มขึ้น 3. เห็นโทษของความเร่งรีบด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกข์เกิดจากตัณหาหรือความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดในสังคมที่เชื่อมต่อกันตลอดเวลาเรามักอยากทันโลกอยากสำเร็จเร็วอยากได้รับการยอมรับและอยากไม่ตกกระแสความอยากเหล่านี้ทำให้ใจเกิดความกดดันโดยไม่รู้ตัวลองถามตนเองว่าเราเปิดโทรศัพท์เพราะจำเป็นจริงๆหรือเพราะกลัวพลาดบางสิ่งเรารีบทำงานเพราะมีคุณค่าหรือเพราะกลัวถูกเปรียบเทียบกับผู้อื่นเมื่อเราเริ่มตั้งคำถามเช่นนี้ปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้นและทำให้เราเลือกใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลมากขึ้น 4. การฝึกสติในชีวิตประจำวันคือเครื่องมือชะลอชีวิตที่แท้จริงพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอานาปานสติหรือการรู้ลมหายใจซึ่งเป็นวิธีง่ายที่สุดในการนำใจกลับมาสู่ปัจจุบันในชีวิตที่เร่งรีบเราสามารถฝึกได้โดยไม่ต้องรอให้มีเวลาว่างเช่นก่อนหยิบโทรศัพท์ให้หายใจลึกๆสัก3 ครั้งระหว่างเดินให้รู้สึกถึงการก้าวเท้าระหว่างฟังผู้อื่นให้ฟังอย่างตั้งใจโดยไม่รีบตอบระหว่างทำงานให้ทำทีละอย่างเต็มที่การฝึกเช่นนี้อาจดูเล็กน้อยแต่จะค่อยๆเปลี่ยนคุณภาพของจิตใจทำให้ใจสงบ
มั่นคงและมีพลังมากขึ้น 5. ความงอกงามที่แท้จริงเกิดจากใจที่มีสมดุลในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องทางสายกลางคือการดำเนินชีวิตอย่างสมดุลไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไปในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันการมีชีวิตที่สมดุลถือเป็นปัญญาอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องตัดขาดจากเทคโนโลยีหรือปฏิเสธความเจริญแต่เราควรใช้สิ่งเหล่านั้นอย่างรู้เท่าทันเมื่อใจมีสมดุลเราจะทำงานได้ดีขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นและมีสุขภาพจิตที่มั่นคงขึ้นนี่คือความงอกงามที่แท้จริงไม่ใช่เพียงความสำเร็จภายนอกแต่คือความสงบภายในข้อการชะลอชีวิตช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเห็นความงดงามของปัจจุบันขณะความสุขไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่เสมอไปแต่อยู่ในรายละเอียดของชีวิตเช่นการได้หายใจการได้เดินการได้อยู่กับธรรมชาติหรือการได้พูดคุยกับคนที่เรารักเมื่อชีวิตเร็วเกินไปเรามักมองข้ามสิ่งเหล่านี้แต่เมื่อเราชะลอลงเราจะเริ่มเห็นว่าความสุขแท้จริงอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดข้อการตื่นรู้คืออิสรภาพที่แท้จริงเมื่อเรามีสติและปัญญาเราจะไม่ถูกครอบงำโดยกระแสของโลกภายนอกเราสามารถเลือกได้ว่าจะรับหรือวางสิ่งใดนี่คืออิสรภาพทางใจที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบการตื่นรู้ไม่ได้หมายถึงการหนีโลกแต่คือการอยู่ในโลกอย่างเข้าใจโลกและไม่ปล่อยให้โลกควบคุมใจเราข้อคิดฝากท้ายลองเริ่มต้นวันนี้ด้วยการตั้งคำถามกับตนเองว่าวันนี้เราจะชะลอชีวิตลงได้อย่างไรวันนี้เราจะอยู่กับปัจจุบันขณะได้มากขึ้นเพียงใดวันนี้เราจะใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติได้ไหมการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ขอเพียงเริ่มจากก้าวเล็กๆแต่ทำอย่างต่อเนื่องพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีสติย่อมอยู่สุขเมื่อเราฝึกสติปัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นใจจะสงบเมื่อใจสงบชีวิตจะงอกงามแม้อยู่ท่ามกลางโลกที่หมุนเร็วเพียงใดขอให้ทุกท่านค่อยๆเรียนรู้ที่จะชะลอจังหวะชีวิตด้วยความตื่นรู้ด้วยความเข้าใจและด้วยความเมตตาต่อตนเองเพราะในที่สุดแล้วชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่เร็วที่สุดแต่คือชีวิตที่มีสติรู้ตัวมากที่สุดขอความสงบและปัญญาจงเกิดขึ้นในใจของทุกท่านครับสาธุ